สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสินค้าจากวาตาชิกันอีกแล้วซึ่งตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟอัจฉริยะนั่นเองปะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันก่อนว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างเมื่อเปิดมาอย่างแรกที่เจอจะเป็นปลั๊กไฟนั่นเองเรามาดึงออกมาก่อนดีกว่าจะได้ดูข้างในนะครับว่าของที่เขาให้มาเนี่ยจะมีอะไรอีกบ้างและอย่างต่อมาจะเป็นคู่มือการใช้สินค้าหรือข้อมูลสินค้าตัวนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อเราไม่รู้อะไรสามารถเปิดดูก่อนได้เลยปะเราไปดูสเปคของเจ้าปลั๊กตัวนี้กันว่ามันทำอะไรได้บ้างปลั๊กไฟตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟอัจฉริยะรองรับการสั่งการอุปกรณ์ไฟฟ้าระยะไกลตัวนี้มีพอร์ตทั้งหมด3ที่นะครับจะเป็นพอร์ต USB ทั้งหมด2ที่และเป็นตัวปลั๊กไฟอีก1ที่นะครับมีสวิตช์เปิดปิดให้เราด้วยปลั๊กไฟตัวนี้นะครับสามารถควบคุมการตั้งเวลานับถอยหลังการเปิดปิดได้ด้วยรองรับทั้ง Android และ iOS เป็นยังไงกันบ้างครับสนใจคลิกตะกร้าด้านซ้ายได้เลยนะครับ